สวัสดีค่ะวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกทีแล้วนะคะคุณติ้วเป็นไงคะสบายดีนะคะวันนี้สบายดีค่ะโอเคทีนี้เราจะมาเริ่มเรื่องเลยดีครับวันนี้คุณติ้ววันนี้ว่าด้วยเรื่องของ BCG และสิทธิประโยชน์ของ BOI ค่ะโอเคคุณติ้วรู้จักคำว่า BCG ไหมคะเคยได้ยินมาหลายครั้งมากแต่ก็ไม่เข้าใจเธออย่างท่องแท้ค่ะโอเคท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปดูฟังคำว่า BCG ได้จากทางคุณนัทเลยนะคะเพราะว่าคุณนัทเนี่ยเขาได้มีลงรายละเอียดของโมเดล BCG ไว้ก็เป็นเศรษฐกิจแบบหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังอินเทรนด์มากๆเลยค่ะซึ่งที่มานะคะคือประเทศไทยที่ผ่านมาค่ะมีการพัฒนาและใช้ทรัพยากรและความหลากหลายชีวภาพในการผลักดันเศรษฐกิจแต่ผลที่ตามมาจากการพัฒนาคือเกิดของเหลือทิ้งกระทบสิ่งแวดล้อมปัญหาสุขภาพทรัพยากรลดหายอีกทั้งยังไม่สามารถสร้างมูลค่าทรัพยากรให้เต็มศักยภาพค่ะซึ่งแนวคิดเศรษฐกิจ BCG เท่าที่ตู้เคยศึกษามานะคะเป็นการพัฒนาและต่อยอดศักยภาพภายในประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพโดยนำความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมไปต่อยอดโดยมีเป้าหมายคือการปกป้องสิ่งแวดล้อมการลดปัญหาโลกร้อนที่กำลังเป็นปัญหาหลักที่ทั่วโลกต่างรณรงค์ให้ความร่วมมือเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรที่มีอยู่ BOI ส่งเสริมกิจการ BCG ใดบ้างคะมีเยอะแยะมากมายเลยคุณติ้วถ้ากิจการที่หลักๆก็เป็นพวกอุตสาหกรรมการเกษตรการแพทย์เนี่ยมีเยอะแยะเลยค่ะทีนี้เราจะมาคุยกันทีละภาคดีไหมคะภาคแรกนะคะจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรแล้วก็แปรรูปอาหารเกี่ยวกับสาขาเกษตรและอาหารเนี่ยเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าเกษตรและอาหารที่ผลิตมากแต่รายได้น้อยไปสู่การผลิตสินค้าที่พรีเมียมขึ้นแต่ว่าเราได้รายได้สูงขึ้นรวมถึงการเพิ่มความหลากหลายของสินค้าเกษตรเศรษฐกิจด้วยค่ะอย่างกิจการที่เช่นที่เรา BOI ให้สิทธิประโยชน์ถึง5 ปีเนี่ยนะคะเกี่ยวกับภาษีนิติบุคคลเนี่ยก็จะมีกิจการเกี่ยวกับการผลิตปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปรับปรุงพืชพันธุ์นะคะแล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับกิจการประมงน้ำลึกอันนี้ก็ได้ด้วยส่วนกิจการที่สิทธิประโยชน์3 ปีเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับกิจการขยายพันธุ์ปศุสัตว์หรือสัตว์น้ำปศุสัตว์ยกเว้นกุ้งด้วยนะคะอันนี้ต้องยกเว้นกุ้งนะคะอันนี้ขอย้ำนิดนึงนะคะในส่วนของกิจการผลิตแป้งแปรรูป Modified Starch หรือแป้งที่มีพืชและคุณสมบัติพิเศษนะคะอันนี้ได้ถึง5 ปีเช่นเดียวกันกับกิจการผลิตน้ำมันหรือไขมันจากพืชและสัตว์ยกเว้นน้ำมันจากถั่วเหลืองค่ะส่วนกิจการที่ได้8 ปีนะคะจะเป็นกิจการผลิตสารสกัดจากวัตถุดิบทางธรรมชาติที่ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงย้ำคำว่าเทคโนโลยีชั้นสูงนะคะเพราะว่าด้วยการนี้จะทำให้ได้ถึง8 ปีรวมถึงการผลิตผลิตภัณฑ์จากสารสกัดจากวัตถุดิบทางธรรมชาติที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่ต่อเนื่องในโครงการเดียวกันส่วนกิจการการสกัดจากวัตถุดิบทางธรรมชาติหรือการผลิตผลิตภัณฑ์จากสารสกัดวัตถุดิบธรรมชาติในโครงการเดียวกันก็จะได้5 ปีเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็จะมีกิจการผลิตสารออกฤทธิ์จากวัตถุดิบทางธรรมชาติอันนี้ได้ถึง8 ปีเลยนะคะแล้วก็กิจการสุดท้ายจะเป็นกิจการฟอกหนังสัตว์หรือแต่งสำเร็จหนังสัตว์ค่ะอันนี้ได้5 ปีค่ะทีนี้เรามาดูประเภทกิจการอื่นๆอีกนะคะมีอีกหลายกิจการเลยอันนี้เริ่มจากผลิตภัณฑ์จากยางธรรมชาติอันนี้กิจการแปรรูปยางขั้นต้นเนี่ยจะได้3 ปีส่วนกรณีที่กิจการผลิตภัณฑ์จากยางธรรมชาติเนี่ยได้สูงสุดถึง8 ปีเลยนะคะส่วนกิจการผลิตภัณฑ์จากผลพลอยได้หรือเศษวัสดุทางการเกษตรยกเว้นที่มีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนเช่นเอากล้วยมาหั่นแล้วมาตากแห้งอันนี้จะไม่ได้นะคะอันนี้ได้ถึง3 ปีทีเดียวส่วนกิจการหรือผลิตเกี่ยวกับการถนอมอาหารเครื่องดื่มวัตถุเจือปนอาหารหรือสิ่งปรุงแต่งเนี่ยได้ถึง5 ปีแต่ไม่รวมถึงน้ำดื่มไอศครีมลูกอมช็อกโกแลตอันนี้หมักฝรั่งไม่ได้นะคะส่วนอีกกิจการนึงคือกิจการห้องเย็นหรือกิจการเกี่ยวกับขนส่งห้องเย็นอันนี้เนื่องจากเป็นกิจการที่น่าสนใจแต่สิทธิประโยชน์อันนี้จะไม่มีการส่งเสริมให้นะคะส่วนกิจการศูนย์กลางการค้าสินค้าเกษตรนะคะอันนี้ได้รับสิทธิประโยชน์ถึง5 ปีค่ะแล้วก็กิจการผลิตอาหารสัตว์หรือส่วนผสมอาหารของสัตว์ถึงแม้จะน่าสนใจเช่นกันแต่ก็ยังไม่ได้สิทธิประโยชน์นะคะส่วนกิจกรรมประเภทการผลิตหรือให้บริการระบบเกษตรสมัยใหม่น่าสนใจมากได้ถึง5 ปีและไม่แคปวงเงินด้วยค่ะแล้วก็จะเป็นกิจการโรงงานผลิตพืชนะคะหรือ Plant Factory ได้สิทธิประโยชน์5 ปีเหมือนกันค่ะทีนี้เรามาพูดถึงอุตสาหกรรมชีวภาพอีกทีดีไหมคะคุณติ้วซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงเลยเรื่องเกี่ยวกับชีวภาพค่ะอุตสาหกรรมชีวภาพก็คือ Bio Industry เนี่ยก็คืออุตสาหกรรมที่อาศัยเทคโนโลยีชีวภาพในการผลิตสินค้าเช่นเคมีภัณฑ์อาหารยาอาหารสัตว์บรรจุภัณฑ์เป็นต้น
ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่ประเทศไทยมีศักยภาพทางด้านการผลิต จากการที่เป็นแหล่งวัตถุดิบทางชีวภาพที่หลากหลายโดยอุตสาหกรรมดังกล่าวเนี่ยจะใช้สินค้าเกษตรของประเทศเช่นอ้อยมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันมาแปรรูปด้วยเทคโนโลยีชีวภาพซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรค่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าประเภทกิจการที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีนิติบุคคลมีอะไรบ้างอย่างกิจการแรกก็คือการผลิตเชื้อเพลิงจากการผลิตทางการเกษตรรวมทั้งเศษวัสดุหรือขยะหรือของเสียที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรอันนี้ได้ถึง8ปีนะคะส่วนกิจการที่เกี่ยวกับเชื้อเพลิงวัสดุหรือขยะหรือของเสียที่ได้จากผลผลิตทางเกษตรอันนี้ก็ได้8ปีเหมือนกันกิจการผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลอัดอันนี้ได้5ปีนะคะทีนี้จะมีกิจการก็คือผลิตภัณฑ์เคมีภัณฑ์หรือโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือผลิตภัณฑ์จากโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะได้8ปีส่วนประเภทกิจการเทคโนโลยีทางชีวภาพนะคะที่จะได้8ปีไม่แคปวงเงินมีหลายอันมากๆเลยค่ะมีอยู่5ตัวด้วยกันนะคะซึ่งตัวแรกจะเป็นกิจการวิจัยและพัฒนาและหรืออุตสาหกรรมการผลิตเมล็ดพันธุ์หรือการปรับปรุงพันธุ์พืชสัตว์และจุลินทรีย์ที่ใช้เทคโนโลยีชีวภาพค่ะ8ปีไม่แคปวงเงินเลยค่ะกิจการที่2นะคะจะเป็นกิจการวิจัยและพัฒนาและหรืออุตสาหกรรมการผลิตสารเวชภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีชีวภาพส่วนกิจการที่3จะเป็นกิจการวิจัยและพัฒนาและหรืออุตสาหกรรมการผลิตชุดตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์การเกษตรอาหารและสิ่งแวดล้อมค่ะส่วนกิจการที่4นะคะจะเป็นกิจการวิจัยและพัฒนาและหรืออุตสาหกรรมการผลิตที่ใช้เซลล์จุลินทรีย์เซลล์พืชและเซลล์สัตว์ในการผลิตสารชีวโมเลกุลและสารออกฤทธิ์ชีวภาพส่วนกิจการสุดท้ายนะคะในประเภทของเทคโนโลยีชีวภาพจะเป็นของการผลิตวัตถุดิบหรือวัสดุที่จำเป็นต้องใช้เพื่อการวิจัยและพัฒนาการทดลองการทดสอบการควบคุมคุณภาพและหรือการผลิตภัณฑ์ชีวภาพค่ะทีนี้เราจะมาพูดถึงกิจการต่อไปก็คือเกี่ยวกับกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์นะคะคือในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยนำเข้าผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์และเภสัชกรรมรวมกันมากกว่า 100,000 ล้านบาทซึ่งก็3 ใน 4ส่วนเป็นการนำเข้ายารักษาโรคผลิตภัณฑ์ในกลุ่มชีวเภสัชภัณฑ์นะคะเช่นวัคซีนโปรตีนเพื่อการรักษาแล้วก็แอนติบอดีจากความก้าวหน้าทางการวิจัยด้านจีโนมประเทศไทยได้พัฒนาวิธีการรักษาโรคทาลัสซีเมียให้หายขาดด้วยวิธีใช้ยีนบำบัดและมีศักยภาพในการพัฒนาวิธีการรักษาสำหรับโรคอื่นๆเพิ่มเติมนอกจากสุขภาพของคนไทยจะดีขึ้นแล้วเนี่ยด้วยความพร้อมของบริการที่ดีมีมาตรฐานบุคลากรทางการแพทย์มีคุณภาพด้วยนะคะทีนี้กลุ่มอุตสาหกรรมทางการแพทย์คุณติ้วทราบไหมคะว่าได้สิทธิประโยชน์ถึงกี่ปีช่วงนี้เนื่องจากมีโควิดน่าจะได้ถึง8ปีใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะโอเคกิจการเกี่ยวกับการผลิตอาหารทางการแพทย์หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยคือได้8ปีส่วนกิจการที่เกี่ยวกับสารออกฤทธิ์สำคัญในตัวยาเนี่ยก็ได้8ปีเช่นกันนะคะแล้วก็ยังจะมีกิจการการผลิตยานะคะกิจการผลิตยาตามบัญชียามุ่งเป้าได้ถึง8ปีเช่นเดียวกันค่ะแต่ในกิจการของยาแผนปัจจุบันและยาแผนโบราณอันนี้จะได้แค่5ปีนะคะต่อไปนี้เราก็จะมาคุยถึงอุตสาหกรรมอื่นๆบ้างนะคะเช่นอุตสาหกรรมผลิตกระดาษซึ่งกระดาษเราก็ต้องใช้กันอยู่ทุกวันนะในสำนักงานทั่วๆไปก็ต้องใช้กันอยู่แล้วนะคะทีนี้ลองดูนะคะกิจการเกี่ยวกับผลิตเยื่อกระดาษหรือกระดาษเนี่ยก็ได้ 5-8 ปีส่วนกิจการผลิตเยื่อกระดาษชนิดปลอดเชื้อหรือกระดาษชนิดปลอดเชื้อเนี่ยได้8ปีเลยนะคะแล้วก็ยังจะมีกิจการผลิตเยื่อกระดาษชนิดพิเศษหรือกระดาษชนิดพิเศษนะคะอันนี้ได้ถึง5ปีเช่นเดียวกันค่ะต่อไปก็พูดถึงกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานและสาธารณูปโภคและก็สิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งในส่วนของพลังงานมีศักยภาพในการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการพัฒนานวัตกรรมการผลิตพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถรองรับของเสียที่หลากหลายทั้งชนิดและคุณสมบัติเช่นขยะจากอุตสาหกรรมครัวเรือนรวมถึงของเหลือทิ้งทางการเกษตรของเสียเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ในรูปแบบของแหล่งพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานทดแทน renewable energy ได้แก่การผลิตเชื้อเพลิงจากขยะ refuse derived fuel หรือ RDF นะคะก๊าซชีวภาพที่นำไปสู่การสร้าง site reference ของโรงไฟฟ้าชุมชน community based biomass power plant ที่มีแหล่งพลังงานทดแทนในพื้นที่ distributed energy resources หรือ DERS นะคะเช่นพลังงานจากแสงอาทิตย์ชีวมวลรวมไปถึงขยะด้วยนะคะและก๊าซชีวภาพที่เพียงพอโรงไฟฟ้าชุมชนสามารถสร้างรายได้จากการขายไฟฟ้าผ่านการเชื่อมต่อด้วยระบบ smart microgrid
และใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นแพลตฟอร์มในการบริหารจัดการ ทั้งนี้จำเป็นต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีและระบบการจัดเก็บพลังงาน Energy Storage System เนื่องจากมีความสำคัญต่อเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานทดแทนค่ะ แล้วเราก็มาดูประเภทกิจการที่ BOI ให้ส่งเสริมโดยให้สิทธิประโยชน์ถึง 8 ปีเลยนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับกิจการผลิตพลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานไฟฟ้าจากและไอน้ำจากขยะหรือเชื้อเพลิงขยะ กิจการผลิตพลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานไฟฟ้าของและไอน้ำจากพลังงานหมุนเวียน เช่น แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล ก๊าซ ชีวภาพ เป็นต้น ยกเว้นขยะหรือเชื้อเพลิงจากขยะนะคะ อีกกิจการหนึ่งที่ตอนนี้กำลังมาแรงเลยค่ะก็คือกิจการบริการทางด้านการจัดการพลังงานหรือเรียกว่า ESCO นะคะอันนี้ 8 ปีไม่แคปวงเงินด้วย อีกกิจการหนึ่งก็คือการนำวัสดุที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ อันนี้ได้สิทธิประโยชน์ถึง 5 ปีเลยค่ะ และนอกจากนี้ยังมีกิจการบำบัดหรือกำจัดของเสียด้วยนะคะ ที่ได้สิทธิประโยชน์ถึง 8 ปีค่ะ มูลค่าการลงทุนอุตสาหกรรม BCG ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะคุณติ้ว ค่ะก็ท็อป 5 ของกิจการ BCG ที่มีมูลค่าขอรับการส่งเสริมสูงที่สุดตั้งแต่ปี 2558 ถึงกันยายน 2564 นะคะ อันดับแรกเลยจะเป็นกิจการผลิตพลังงานไฟฟ้าและไอน้ำจากพลังงานหมุนเวียนและขยะค่ะ ซึ่งมีมูลค่ามากถึง 289,000 ล้านบาทเลยนะคะ และต่อไปอันดับที่ 2 เลยนะคะ จะเป็นกิจการผลิตหรือถนอมอาหารเครื่องดื่มวัตถุเจือปนอาหาร Food Additive หรือสิ่งปรุงแต่งอาหาร Food Ingredient โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนี้มีมูลค่ามากกว่า 94,000 ล้านบาทเลยค่ะ ในกิจการที่ 3 นะคะ น่าสนใจมากเป็นกิจการผลิตเคมีภัณฑ์หรือโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นรูปต่อเนื่องจากการผลิตโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในโครงการเดียวกันค่ะ อันนี้ก็สูงถึง 49,998 ล้านบาทเลยค่ะ ส่วนในกิจการที่ 4 นะคะ จะเป็นกิจการผลิตผลิตภัณฑ์จากผลพลอยได้ หรือเศษวัสดุทางการเกษตร อันนี้มีมูลค่ามากกว่า 25,000 ล้านบาทค่ะ และกิจการสุดท้ายนะคะ ที่ได้ขอรับการส่งเสริมสูงที่สุดจะเป็นกิจการผลิตผลิตภัณฑ์จากยางธรรมชาติค่ะ มีมูลค่าสูงถึง 22,250 ล้านบาทค่ะ แล้วก็สำหรับที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ นับว่าเป็นกิจการที่น่าสนใจมากๆ ซึ่ง BOI ตอนนี้ก็ได้ให้การส่งเสริมในกิจการของ BCG ทั้งหลายอยู่ อันนี้คุณอุ๊มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าธุรกิจทุกวันนี้ถ้าเราสามารถที่จะทำอะไรให้เราประหยัดพลังงานได้ แล้วก็เป็นการปล่อยอะไรที่เป็นมลพิษออกมาให้น้อยที่สุด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะสำหรับประเทศเรา ก็นับว่าเป็นกิจการที่ได้รับการส่งเสริมเนี่ยทำให้เราเกิดมูลค่าสูงสุดในสิ่งที่เราต้องเสียไปอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ เอาเป็นว่าในวันนี้นะคะเป็นกิจการต่างๆที่น่าสนใจมากที่ทาง BOI ได้ให้สิทธิประโยชน์นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอุ๊มากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณติ้วด้วยนะคะ ค่ะยังไงนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ